ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าพลเอกณัฐพล นาคพานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้ทุกเหล่าทัพเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์รับมือพายุคาเมกีที่จะปกคลุมพื้นที่ตอนบนของไทยในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เพื่อป้องกันและช่วยเหลือประชาชนจากน้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำว่าการช่วยเหลือประชาชนคือภารกิจสำคัญของกองทัพโดยสั่งการให้ปฏิบัติการตามแผนบรรเทาสาธารณภัยอย่างมีประสิทธิภาพทั้งก่อนเกิดภัยระหว่างเกิดเหตุและการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติกองบัญชาการกองทัพไทยส่งกำลังลงพื้นที่ช่วยประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมจัดตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วขณะที่กองทัพบกเร่งช่วยเหลือในหลายจังหวัดเช่นปทุมธานีอยุธยาและอีสานพร้อมจัดทำสะพานชั่วคราวและป้องกันโบราณสถานส่วนกองทัพเรือเตรียมเรือผลักดันน้ำและกองทัพอากาศเตรียมเครื่องมือสนับสนุนการขนย้ายและอพยพเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วและทันท่วงที